ที่รู้สึกเป็นฮ่องกงคือพื้นที่ต่อตารางเมตรเขาเนี่ยแพงมากเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้ประโยชน์กับพื้นที่ให้ได้คุ้มที่สุดนะครับการสร้างงานขุดก็คนเกิดจะแน่ราคาจนทุกด้านเพราะเขาไม่มีที่อย่างเงี้ยดูดิสังเกตว่าถ้าดูดีๆนะนี่คือไดสบอร์นี่คือกำแพงนี้แล้วดูเบสซิ่งก็เด็กเขาถี่มากเลยแต่คุณลองไปตรง BTS นั่งเล่นๆตั้งวันหนึ่งแล้วลองมองงานขุดบ้านเรามันจะมีบางไซส์อยู่ขนาดนั้นนะคุณไปดูเด็กคุณเห็นไซส์ไหนที่เป็นใส่เหล็กเยอะขนาดนี้มันยันผมได้เลยไม่มีแต่นี่คือดูต่างประเทศเขาติดกันแบบโอ้โหนี่มันพังให้มันรู้ไปถ้ามันพังก็บ้าแล้วนะคุณคำยันก็มากแต่บ้านเราเนี่ยไม่เป็นอย่างนี้นะครับให้ดูบ้านเราเนี่ยก็ให้ดูนี่คือผมก็ทบทวนเอาชีทพายวอลอะไรพวกนี้เราก็จะว่าเราเริ่มเก็ตไปแล้วนะครับนี่คือการลงชีทพายนี่คือไดสบอร์เนี่ยนี่คือซีแคนพายสังเกตว่าเนี่ยเบสซิ่งเราห่างถ้าเราเป็นท็อปดาวเราห่างขนาดนี้นะนี่คือบ้านเราขุดประมาณ20 เมตรนี่คือพัดซีแคนพายคือขบกันอยู่นะครับเข้าใจว่าทุกคนรู้เริ่มจะรู้ไอเดียแล้วก็คือขุดกำแพงเสาเข็มเรียงต่อเนื่องแต่ขบกันอยู่นะครับลักษณะก็คือจะมีสเปซซิ่งระหว่างเข็มนะครับถ้าเป็นพายวอลคืออะไรพายวอลคือเข็มเรียงต่อเนื่องแต่ว่ามันไม่ขบกันก็จะมีช่องว่างระหว่างเข็มนะครับไดสบอร์คืออะไรก็คือใช้ทำการก่อสร้างแบบแบนเด็ดแล้วมาต่อเนื่องกันนะครับการขุดดินก็พูดก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะคือขุดแบบแคนดิลิเวอร์เป็นยังไงท็อปดาวเป็นยังไงบอททอมอัพเป็นยังไงนะครับอันนี้คือหน้าตาหลักการก็คือถ้าคุณเป็นบอททอมอัพก็คือคำว่าบอททอมอัพก็คือก่อสร้างพื้นจากชั้นล่างไล่ขึ้นมาชั้นบนก็คือบอททอมทูอัพนะครับก็คือตอนขุดก็ต้องมีกำยัดชั่วคราวเป็นเหล็กลงไปทีละสเตจแล้วก็ไล่ B3 B2 B1 ครับหน้าตาถ้าเป็นไซส์งานก็จะเป็นแง่เบสซิ่งเยอะๆเลยถ้าเรามองไปถ้าเราเห็นว่ามันมีคำยันเป็นรูปเหล็กรูปพันเมื่อไหร่ก็คือนี่คือระบบวัดท็อปอัพนะครับเนี่ยบ้านเราก็คือจะเป็นลักษณะนี้นี่คือที่เมื่อวานนี้เขาเพิ่งใช้มาตรงลานคนเมืองที่สาราว่าการกรุงเทพที่เขาเลือกเป็นสมัครผู้ว่าแต่ก็มันมีที่จอดรถใต้ดินอยู่2 ชั้นนะแต่ตอนก่อสร้างนี้เราใช้ระบบวัดท็อปอัพนี่คือตรงหมู่บุมาโซผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรตรงข้ามกับเทอร์มินอลแต่ก่อนเขาเรียกเป็นอโศกคอมเพล็กซ์อย่างนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรไม่รู้แต่ก่อนนี่ก็คือขุดดิน4 ชั้นแต่เกลบ้านเราเนี่ยเบสซิ่งจะห่างมากคือเราทิ้งระยะห่างกันประมาณเกือบ6 เมตรต่อ1 เลเยอร์นะครับก็ถ้าเป็นท็อปดาวก็คืออะไรท็อปดาวคือก่อสร้างพื้นจากข้างบนลงไปข้างล่างเพราะฉะนั้นในการขุดดินเนี่ยก็ใช้พื้นเป็นตัวยันอาคารเลยนะครับนี่คือให้ดูหน้าตาก็คือทำพื้นชั้นกลางหลังคาขุดดินลงไปทำพื้นเขียวนี่คืออะไรครับเสาเข็มนี่เขาเรียกว่าอะไรจำได้ไหมเข็มชั่วคราวที่รับน้ำหนักศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่าอะไรเป็นคิงโพสก็ใช่แต่ว่าเขาเรียกเป็นสแตนเชียนนะครับคือถ้าเขาใช้คำว่าสแตนเชียนคืออะไรจริงๆมันก็คือคิงโพสที่เสียบเข้าไปในเสาเข็มเจาะเพื่อรับน้ำหนักศัพท์มันอาจจะดูเลื่อนเลอไม่คุ้นนะแต่ว่าถ้าถึงระดับนี้เราต้องรู้แล้วว่าถ้าหน้างานก็จะเรียกว่าเป็นสแตนเชียนเป็นเรียกคิงโพสที่เฉยคิงโพสที่ใช้ในกรณีที่เป็นบอททอมอัพถ้าบอททอมอัพเนี่ยเสาตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคิงโพสแต่ถ้าเป็นท็อปดาวแล้วคุณเห็นเสาเสียบเนี่ยเขาไม่เรียกว่าเป็นคิงโพสเขาเรียกเป็นสแตนเชียนนะครับมันอยู่ที่การเรียกว่าถ้าคุณไปเรียกคิงโพสนี่อาจจะถูกเล่นิดหนึ่งว่าไม่รู้นะเราต้องคุ้นละนะครับท็อปดาวก็ยังมีตัวเสาเหล็กและใช้พื้นเป็นตัวยันอาคารนี่ให้เห็นว่านี่คือเหล็กรูปพันที่เสียบไว้ในคอนเข็มแล้วก็ยันกำแพงครับจานเบรกก่อนไหมครับหรือต่อไปเลยผมแล้วแต่ผมจะเบรกนะครับทำงั้นเบรกส่วนแรกก่อนครับเดี๋ยวส่วนที่2เนี่ยก็เขาเคสผมชอบเอาเคสมาสอนแต่ว่าเคสเนี่ยเป็นเคสที่มันไม่ซ้ำแล้วคุณไม่ต้องกลัวว่าเอาของเก่ามาใช้ไม่ได้มันมีงานเยอะมากเดี๋ยวเอาเคสใหม่ๆมาดูกันนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยคงจะมาเข้าเรื่องมาดูงานจริงๆดีกว่าว่ามันมีอะไรที่ทำกันบ้างแล้วก็ลักษณะงานที่ทำมันเป็นอะไรกันบ้างนะครับทฤษฎีที่คงบอกไปในช่วงแรกแล้วตอนนี้ครึ่งหลังก็คงจะมาเข้าเคสโครงการนี้เป็นโครงการแรกในประเทศไทยเราที่คือเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินก็คือในเส้นปัจจุบันเนี่ยที่วิ่งจากหัวลำโพงไปบางซื่อเป็นเส้นแรกครับตอนนี้เส้นที่วิ่งเนี่ยมันก็อยู่ในเขตพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ธุรกิจของบ้านเราเพราะฉะนั้นพอมีรถไฟฟ้าปั๊บโครงการต้องขึ้นตามมาเลยตามแนวรูทของรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีปัญหาคือ
พอเราไปขุดดินทำชั้นใต้ดินเพราะว่าในเขตเมืองเนี่ยถ้าเราจะทำอาคารเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องมีชั้นใต้ดินเพราะว่าพื้นที่มันค่าที่ดินมันแพงเพราะเขาจะใช้ประโยชน์ที่ดินได้เยอะที่สุดนะครับก็คือต้องมีการขุดดินถามว่าพอเราไปขุดดินใกล้ๆแนวรถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ๆเราจะไปขุดไม่ได้แล้วเพราะว่ามันต้องดูเขาก็กลัวนะว่าเราไปขุดเนี่ยอุโมงค์จะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าอุโมงค์มันสร้างขึ้นมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกฎหมายใหม่ขึ้นมาคือแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยนอกจากเราต้องขอที่กทม.เพื่อขอใบอนุญาตก่อสร้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเส้นทางที่ต้องผ่านแนวรถใต้ดินเนี่ยนอกจากที่ทำเอกสารถึงกทม.แล้วเนี่ยเราก็ต้องทำเอกสารถึงตัวรฟม.คือองค์การรถไฟฟ้ามหานครนะครับเพื่อว่าต้องพูดให้เขาดูว่าถ้าเราไปก่อสร้างอุโมงค์เนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยถ้ามันมีอุโมงค์2 ตัวเนี่ยต่างระดับกันอยู่เนี่ยแล้วเราไปขุดใกล้เคียงกับแนวอุโมงค์เนี่ยถามว่ามันมีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเขาจะตีกฎหมายขึ้นมาหรือว่าเป็นเขตที่ถูกกระทบก็คือเหมือนกับว่าเขาจะให้พื้นที่มาระดับหนึ่งลากขึ้นไปจากเซนเตอร์อุโมงค์เนี่ย45 องศาขึ้นไปคือในเขตที่เป็นสีแดงๆเนี่ยคุณจะก่อสร้างอะไรเนี่ยต้องผ่านการขออนุญาตก่อนคือต้องให้เขารู้ก่อนไม่ใช่อยู่ๆเราจะไปตอกเข็มอยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่ได้ต้องขออนุญาตให้เขารู้ก่อนนะครับนี่คือเขาเรียกว่าเขตปลอดภัยรถไฟฟ้านะครับตอนนี้เกณฑ์ทางวิศวกรรมที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยที่เขาให้มา3 ข้อมันมีเป็น10 หน้าร้อยหน้าเลยแต่ว่าใจความสำคัญมันมีอยู่3 ข้อนี้ก็คือคุณจะทำอะไรก็ได้ต้องทำให้เป็นเกิดเซอร์ชาร์จ5 ตันต่อตารางเมตรหมายความว่าในแอเรียเนี่ยห้ามทำให้เป็นเกิดน้ำหนักบรรทุกไร้โหลดข้างบนเนี่ยเกิน5 ตันต่อตารางเมตร2คือจะทำอะไรก็ตามต้องพิสูจน์ให้เขารู้ว่าอุโมงค์เนี่ยไม่เกิดการเคลื่อนตัว5 บิน 6 บินนะครับ6 บินเนี่ยลองให้ท่านดูนิดเดียวเองก็คือคุณทำอะไรก็ได้ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าตัวอุโมงค์เนี่ยไม่เกิดการเคลื่อนตัวหรือว่าเสียรูปมากกว่า6 มิลลิเมตรไม่ใช่6 เซนนะ6 มิลนะครับข้อที่3ก็คืออันนี้คือทั่วไปอยู่แล้วก็คือต้องไม่เกิดการสั่นสะเทือนนี่คือเรารู้อยู่แล้วด้วยเซนนะครับเพราะข้อที่เป็นปัญหาคือ2 ข้อแรกคือเราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราไม่ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวเกินนะครับตอนนี้โครงการกรณีศึกษาเป็นโครงการแรกซึ่งหลังจากที่รถไฟฟ้าเปิดใช้งานเนี่ยเราก็มีโครงการเป็นโรงแรมมิลเลนเนียมนะครับถ้าตรงใกล้ๆย่าโซเนี่ยเขามีโรงแรมสูง27 ชั้นและมีชั้นใต้ดิน2 ชั้นนะครับปัญหาคือชั้นใต้ดิน2 ชั้นเนี่ยมันอยู่ในเขตรถไฟฟ้านะครับถ้าเราดูเซกชันนี่คือถนนอโศกเคยไปนะครับอโศกที่วิ่งจากเพชรบุรีมาสุขุมวิทเนี่ยอาคารอยู่แถวๆเนี้ยแล้วก็มีอุโมงค์รถไฟฟ้าอยู่นะครับถ้าตัดเซกชันนี่คือรถไฟฟ้ามันมีเขาเรียกว่านอร์ทบาวด์เซาท์บาวด์ก็คือขาไปขากลับมันมี2 อุโมงค์วิ่งขนานกันอยู่นะครับส่วนที่เป็นเซาท์บาวด์เนี่ยนี่คืออาณาบริเวณของงานขุดจากขอบของอุโมงค์ถึงแนวขุดเราเนี่ยใกล้สุดคือ7 เมตรเพราะ7 เมตรเนี่ยมันใกล้เลยคือมันอยู่ในเขต45 องศาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาซีเรียสนะเพราะว่าถ้าเราขุดดินตรงนี้นี่คือรถไฟฟ้าแนวอยู่ใต้ตรงนี้แล้วก็ขอบอุโมงค์แบบแนวงานคุณเราเนี่ยอยู่ติดกัน7 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตอนขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยผู้ออกแบบมีหน้าที่อะไรผู้ออกแบบด้านดินทางซอยเนี่ยเราก็ต้องพูดให้เขาดูว่าถ้าผมจะขุดดินรูปนี้ลงไปประมาณ10 เมตรการขุดดินของผมเนี่ยไม่กระทบกับตัวอุโมงค์รถไฟฟ้าเลยนะครับก็คือเราต้องพิสูจน์ให้เขาดูนะครับนี่คือหน้าตาถ้าดูเซกชันนี่คือแนวของจริงนะอุโมงค์จริงก็อยู่ระดับประมาณ18 เมตรจากระดับดินนะครับความลึกของอุโมงค์เซนเตอร์อุโมงค์ถึงตัวผิวดินเนี่ยแล้วก็นี่คือแนวกำแพงกันดินที่เราใช้คือใช้ไดสบอร์นะครับแนวที่ขอบของอุโมงค์เนี่ยติดกับตัวขอบเนี่ยประมาณ7 เมตร 80 เซนครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลากจากเซนเตอร์อุโมงค์ขึ้นไป45 องศานี่คือเขตปลอดภัยเพราะเราโดนเต็มเราโดนเกือบ 100% เลยเพราะคุณก็มีหน้าที่ว่าต้องทำยังไงขุดดิน10 เมตรเนี่ยทำให้อุโมงค์มันไม่เกิดการเคลื่อนตัวที่เขาว่ากับ6 มิลนะครับอันนี้คือถามว่าจะรู้ได้ไงว่า6 มิลก็คือเราต้องวิเคราะห์แล้วก็พอวิเคราะห์เสร็จออกแบบเสร็จเนี่ยเราก็ต้องไปทำการเช็คหน้างานให้เขาดูว่ามันไม่เคลื่อนเกิน6 มิลเดี๋ยวถามว่ามันทำไงนะครับก็คือนี่คือไอเดียทั้งหมดที่เราวางนะครับตอนนี้ถ้าใครที่เคยฟังผมหรือว่าบางคนอาจจะได้ฟังเนี่ยอาจจะใช้เซนส์คือปริญญาโทมี2 คนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าผมต้องการก็ออกแบบกำแพงกันดินแล้วก็ออกแบบงานขุดโดยที่ไม่ให้เกิดการเคลื่อนตัวคือ
เราพยายามคอนโทรลไม่ให้มันเกิดการเคลื่อนตัวมากดูรูปนี้คือมันต้องเคลื่อนมาทางขวาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามให้กำแพงเคลื่อนตัวน้อยสุดมันก็จะทำให้กระทบกับตัวนี้น้อยสุดอันนี้เป็นเซนง่ายๆก็คือพยายามบังคับให้กำแพงเคลื่อนตัวให้น้อยที่สุดนะครับวิธีการคือทำอะไรถ้าออกแบบเป็นบอททอมอัพเราก็เอาอะไรก็ได้มายันกำแพงเยอะที่สุดใส่เบสซิ่งเยอะๆไปเลยใส่ใหญ่ๆเพื่อให้มันเกิดการเคลื่อนตัวน้อยก็คิดว่าโอเคอันดับง่ายๆเลยก็คือเพิ่มความแข็งความยันก็คือเดิมเราใช้แค่1ตัวเราก็ใส่คู่เป็นดับเบิลไปเพื่อให้สติ๊กเนี่ยมันสูงขึ้นพอสติ๊กเนี่ยสูงขึ้นปั๊บมันก็มีแรงที่จะยันกำแพงได้มากขึ้นนะครับ2คือใช้หลักการปรับปรุงดินเข้ามาใช้ละปรับปรุงดินก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าปรับปรุงดินคืออะไรก็คือเราต้องการทำดินบริเวณตรงเนี้ยที่เป็นซอฟต์เคลย์ให้มันกลายสภาพเป็นฮาร์ดเคลย์พอถามว่าทำฮาร์ดเคลย์เกิดอะไรขึ้นมันก็แอคทีฟฟอร์สก็ต้องน้อยลงใช่ไหมครับแรงผลักน้อยลงแพสซีฟก็ต้องเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นเบสิกนะครับเราก็ออกแบบเลยว่าโอเคทำซีเมนต์คอลัมน์แต่ผมถามหน่อยคุณนึกไหมทำไมเรามาทำซีเมนต์คอลัมน์ข้างในบ่อนี่คือบ่อที่เราจะขุดนะอันนี้คือทางเท้านี่คือแนวอุโมงค์ถ้าดูรูปนี้นี่คือแนวอุโมงค์อยู่เนี่ยแล้วนี่คือทางเท้าถนนใช่ไหมตอนนี้ซีเมนต์คอลัมน์เราอยู่ตรงนี้คือปรับปรุงดินตรงนี้ตับนี้ให้มันแข็งทุกคนอาจสงสัยว่าทำไมไม่ไปทำข้างนอกแต่ว่าทำข้างนอกทำข้างในต่างกันยังไงคือถ้าทำข้างนอกมันกลายเป็นอะไรครับถ้าทำรูปนี้ถ้าเราตรงนี้ไปอยู่ข้างนอกมันคือแอคทีฟใช่ไหมตัวดันผลักออกมาใช่ไหมครับแต่ถ้าเราทำข้างในมันกลายเป็นแพสซีฟแต่ที่เราจริงๆวิธีการที่ดีที่สุดคือต้องไปทำข้างนอกเพื่อให้เกิดแรงผลักที่น้อยใช่ไหมเพราะว่าถ้าทำสูตรได้คือมันมีพจน์ที่ว่า active force นี่คือ-2 square root ka 2c square root ka ใช่ป่ะถ้า c เรากลายเป็น10ก็คือแรงลบมันมากมันก็ทำให้แรงผลักน้อยแต่เราทำข้างนอกไม่ได้เนื่องจากว่ารู้อยู่ว่ากทมเนี่ยมันมี utility เยอะมากองค์การโทรศัพท์องค์การไฟฟ้าประปานั้นคุณอยู่ดีไปขุดเป็นเจาะแถวๆทางเท้าเนี่ยเรื่องใหญ่เพราะไม่รู้เลยว่าแนวสายไฟแนวเข้าประปาสายโทรศัพท์เคเบิล UPC True อะไรเนี่ยกว่าจะทำได้เนี่ยอีก 5-6 ปีก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็แก้ปัญหาโดยการโอเคยอมมาทำข้างในก็ได้ถามว่าทำข้างในเกิดประโยชน์ไหมก็เกิดนะคือเราไปเพิ่ม passive force ในกรณีไหนก็คือเวลาเราขุดดินเนี่ยถ้าที่ผมเคยโชว์สเตจว่าพอเราขุดดินลงไปว่าเราต้องติดคำยันใช่ไหมแต่ว่าเราต้องทิ้งเวลาไว้เราไม่สามารถติดได้ทันทีภายในวันเดียวจบเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการยันไว้ไม่ให้กำแพงมันเคลื่อนมากนะครับเราก็วางว่าซีเควนต์งานขุดเนี่ยจะทำลักษณะนี้ก็คือขุดดินสเต็ปแรกยันกำแพงก็คือ bottom up นะครับขุดดินลงไปเลเยอร์2,7 เมตรติดตั้งคำยันที่2สังเกตว่าซีเมนต์คอลัมน์ที่เราปรับปรุงดินมันก็ถูกขุดออกพอขุดไปที่ระดับสุดท้ายก็คือประมาณ10 เมตรก็อาจจะถามว่าซีเมนต์คอลัมน์ที่ทำมาเนี่ยเหมือนทิ้งไปเลยเพราะว่าขุดทิ้งหมดนะครับเพราะว่าเราต้องการช่วยตอนที่มันในระหว่างที่สเตจที่มันขุดดินเนี่ยเราเอาตัวที่ไปยันไว้พอขุดไปที่สเตจ3ก็ทำ B3 ขึ้นมา B2 กดทำ B1 นี่คือขั้นตอนการก่อสร้างที่เราออกแบบไว้นะเพราะผู้ออกแบบเราออกแบบไปแล้วเนี่ยหน้างานผู้รับเหมาก็ต้องทำตามที่เรากำหนดโดยรัดขั้นตอนไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันมีผลทำให้อุโมงค์เกิดการเคลื่อนตัวนะครับเพราะฉะนั้นหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือดับเบิลสตาร์ทที่เราใส่ก็คือ400แทนที่เราใส่ตัวเดียวก็พอแล้วเราใส่2เพื่อให้มันแข็งนะครับให้มันยันได้มากที่สุดนี่คือดินที่ถูกปรับปรุงให้ดูว่าโซนที่ติดแนวอุโมงค์เนี่ยจริงๆดินเหนียวอ่อนกรุงเทพมันเป็นสีเทาและมีความชื้นมีวอเตอร์คอนเทนต์เยอะแต่พอเราปรับปรุงปั๊บมันจะกลายสภาพเป็นดินเหนียวแข็งเพราะฉะนั้นจะดูถ้าดูจากรูปเนี่ยมันจะมีสภาพค่อนข้างจะแห้งเปรียบเทียบกับด้านที่ไม่ปรับปรุงดินเราไม่ได้ทำการปรับปรุงเต็มพื้นที่นะครับถ้าดูรูปนี้เราไม่ได้ฉีดซีเมนต์ลงไปทั้งตับถามว่าทำไมเราไม่ทำทั้งตับมันเปลืองเพราะเราซีเรียสแค่ด้านนี้ส่วนด้าน3 ด้านที่เหลือเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นเพราะว่าแต่สกอร์ก็แข็งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราทำเฉพาะด้านที่เราซีเรียสก็คือด้านที่ติดแนวอุโมงค์อันนี้คือผลวิเคราะห์ก็คือเนี่ยซึ่งผมถึงบอกว่าถ้าทำงานทางด้านซอยหรือว่าทางด้านตั๊กเจอร์ระดับสูงขึ้นไปเนี่ยปริญญาตรีเราจะความรู้เราจะไม่พอนะเพราะถ้าเราทำไฟไนท์เนี่ยมันจะต้องมีความรู้ที่อัพขึ้นมาเพราะแนะนำว่าถ้าคุณจะทำออกแบบเนี่ยก็ต้องไปเรียนพวกปริญญาโทขึ้นไปนะครับแล้วก็สะสมประสบการณ์นี่คือเราก็ทำไฟไนท์อิเลเมนต์วิเคราะห์เลยว่าถ้าเราขุดดินลงไปมีคำยัน2 ชั้นไอ้รูนี่คืออุโมงค์มันเคลื่อนตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นในแง่ออกแบบเนี่ยเราสามารถเช็คได้แล้วว่า
อุโมงค์มันเคลื่อนตัวเท่าไหร่จากโปรแกรมไฟไนท์ครับแต่ว่าโปรแกรมไฟไนท์ปั๊บเอาไปยื่นรฟมปั๊บเขาโอเคเขาเชื่อแต่ว่าคุณจะมั่นใจได้ไงว่าหน้างานจริงกับที่เราวิเคราะห์เนี่ยมันถูกต้องไม่มีใครเชื่อผมเอาไปส่งเนี่ยคุณเชื่อว่าผมบินเราวิเคราะห์มาได้ดูนะผลการวิเคราะห์นี่คือการเขียนรูปออกมาถ้าทำผลนั้นเนี่ยผมวิเคราะห์มาว่าอุโมงค์เกิดdeflection ของตัวกำแพงเนี่ยอยู่ประมาณ4 เซนด้านที่มีการปรับปรุงด้านที่ปรับปรุง2 เซนด้านที่ไม่ปรับปรุง4 เซนนะครับอุโมงค์เนี่ยถ้ามีการปรับปรุงด้านที่ติดที่มีทำเป็นซีเมนต์คอลัมน์เนี่ยมูฟ 5.97 แต่ด้านที่ไม่มีการปรับปรุงถ้าแบบไม่มีปรับปรุงเนี่ยมันมูฟจะแบบจำได้ไหมว่าเกณฑ์เราคือ6 มิลใช่ไหมครับผมออกแบบไว้ที่ 5.97 ก็คือน้อยกว่า 0.03 มิลถามว่าคุณเชื่อไหมไม่มีทางมั่วป่ะนี่คือเขาต้องการ6เราก็ถอดตัวเลขเลย 5.97 ส่งไปเนี่ยเขาโอเคยอมรับโดยหลักการว่าเป็นไปได้เว้ยก็คือถ้าเราพิสูจน์ออกมาเนี่ยเสียรูปนี้แต่หน้าที่เราก็คือต้องไปพูดให้เขาดูว่า 5.97 มันจริงหรือเปล่าแล้วมันอยู่น้อยกว่า6 มิลจริงหรือเปล่าคือเกณฑ์มันคือ6 มิลนะครับเพราะฉะนั้นเราทำอะไรก็ได้ที่ไปเช็คให้มันว่าอุโมงค์มันเคลื่อนตัวน้อยกว่า6 มิลอันนี้คือหน้าที่เราที่ต้องไปพิสูจน์ให้ทำเราฟอร์มเขาเชื่อครับวิธีการเราก็ทำอะไรไม่ได้คือต้องติดตั้งเครื่องมือวัดอย่างเดียวนะโครงการนี้ต้องติดตั้งเครื่องมือวัดเราก็ติดอินโทรมิเตอร์เลยเพื่อวัดการเคลื่อนตัวติดเซนเทนเบนเพนวัดการเคลื่อนตัวที่เราให้ความสำคัญคือตัวนี้คือเทปเอ็กเซนโซมิเตอร์ตัวนี้คือเราไปติดในอุโมงค์เราต้องไปติดในอุโมงค์รถไฟฟ้าเพื่อจะวัดว่าอุโมงค์มันเสียรูป6 มิลจริงหรือเปล่านะครับนี่คือแนวอาณาบริเวณติดตั้งเครื่องมือวัดถามว่าติดอุโมงค์เนี่ยติดตรงไหนคือเราต้องไปติดอุโมงค์ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยคือเราต้องเดินลงไปในอุโมงค์แล้วติดตรงหน้าไซต์มันพอดีนะครับคือต้องจินตนาการว่าอุโมงค์ที่อยู่หน้าไซต์อยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้มันจะมีประเด็นก็คือเนื่องจากว่าเนี่ยนี่คือการติดนะคือนี่คืออุโมงค์รถไฟฟ้าของจริงนะที่เราวิ่งอยู่เนี่ยนี่คือผนังลายนิ่งของตัวอุโมงค์เราต้องไปฝังในตัวเขาเรียกว่าเป็นโบว์ตัวนี้ไว้ขุดเจาะลงไปแล้วก็อัดอีพ็อกซี่แล้วฝังเข้าไปถามว่าเวลาเราไปฝังพวกนี้เนี่ยสิ่งที่เรามีปัญหาคือลงไปทำพวกนี้มันทำใครไปทำอะไรไม่ได้ต้องขออนุญาตเป็นขั้นตอนนะเพราะว่าเขากลัวถามว่าเขากลัวอะไรคือถ้าคุณไปเจาะติดตรงนี้เนี่ยฝังเข้าไปแล้วอัดอีพ็อกซี่ไม่ดีแล้วเวลารถไฟฟ้าวิ่งแล้วมันเกิดการสั่นสะเทือนเนี่ยเกิดนี่มันหลุดออกมาครับเป็นไงมันหลุดมามันก็ไม่ใช่หลุดออกมาแล้วมันหล่นไปในพื้นเพราะมันเกิดเขาเรียกอะไรแรงสัมพัทธ์เนี่ยเหมือนเวลารถวิ่งสวนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่รถวิ่งอะไรนี่มันหลุดออกมามันเราปาหินไปที่กระจกรถที่คนเขามีปัญหาที่ว่าเราปาแล้วมันเกิดความเสียหายเขากลัวมากว่าถ้ามันหลุดออกมาเนี่ยเป็นเรื่องเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก่อนทำเราต้องไปพูดให้เขาดูว่ามันมีแรงดึงพอนะแล้วมันปรับเข้าไปแล้วไม่อันตรายเพราะว่าเราออกพอเราทำเสร็จเราออกไม่ได้มันตายมันติดตายมันก็ฝังอยู่ในกำแพงนั้นนะประเด็นที่2คือเราต้องเดินเข้าไปเจาะเป็นติดตรงที่อยู่หน้าซ้ายถามว่าเรารู้ได้ไงว่ามันอยู่หน้าซ้ายเพราะว่าใต้ดินเราไม่รู้เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยสังเกตว่าอุโมงค์มันจะมีคล้ายๆเป็นไลนิ่งก็คือเป็นชิ้นมาต่อเป็นผนังอุโมงค์ว่าเราต้องมานับเปิดแบบดูว่าบริเวณหน้าซ้ายเราเนี่ยอยู่ไลนิ่งเบอร์อะไรสมมติเบอร์100ก็หมายความว่าเราต้องเดินไปที่สถานีรถไฟฟ้าแล้วก็เดินตามแนวอุโมงค์เข้ามานะครับต้องเดินนับก้าวเข้าไปคือต้องมั่นใจว่ามันอยู่เราต้องวัด2 อุโมงค์ที่อยู่ใกล้ๆหน้าก็คือทำอย่างนี้ครับก็คือโครงการเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นของใหม่แล้วก็มันไม่มีใครเคยทำผมก็เอาตัวนี้เป็นวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกเลยคิดอย่างดีเลยว่าโอ้ยอันเนี้ยชัวร์แล้วเพราะว่าเป็นอะไรที่บ้านเราไม่เคยทำแล้วก็มันมีความที่แบบซับซ้อนหน้าคือคิดแบบมองมุมเดียวคือคิดง่ายๆก็ไปขออนุญาตไปขอรฟม.ไปขอทุนให้ลิทาช่วยออกทุนติดตั้งเครื่องมือคนพวกนี้คือคนของลิทาให้เขาช่วยเข้าไปติดเวลาเข้าไปติดในนี้ทำงานในนี้เนี่ยเนื่องจากว่ารถไฟฟ้าวิ่งอยู่เที่ยงคืนเพราะฉะนั้นสุ่ม 4-5เราเดินเข้าไปติดไม่ได้เราต้องรอหลังจากเที่ยงคืนหลังจากเที่ยงคืนปั๊บต้องไปรอที่สถานีแล้วก็ให้คนของเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยตัดไฟที่ระบบรางทิ้งแล้วเราก็เดินเท้าเข้าไปประมาณเกือบกิโลนึงเพื่อจะไปวัดนะครับนี่คือในขณะวัดอันนี้คือผมสมัยยังวัยรุ่นหน่อยเนี่ยคือวิธีการวัดคือเขายังขึงเทปไปตามชิ้นส่วนหมูนี่คือไดมิเตอร์6 เมตร 30นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเดินแบกบันไดแบกเครื่องมือ
ประมาณ7-8 คนเดินเข้าไปนับทาง